พระนางพิมพาจากความประทับใจกลายเป็นความรักนิรันดร์สวัสดีค่ะพบกับเผือกสีขาวนะคะเปิดเรื่องมาก็หวานเลยวันนี้แต่จะมาเล่าเรื่องของพระนางพิมพาคู่บารมีของเจ้าชายสิทธัตถะที่ตั้งแต่การเจอกันครั้งแรกก็เป็นการอธิษฐานจิตผูกพันกันยันชาติสุดท้ายเลยท่านไปเจอกันครั้งแรกตอนไหนเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นยังไงแต่จะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้ค่ะก่อนที่จะไปฟังใครที่อยากสนับสนุนช่องเผือกสีขาวช่องที่จะเล่าเรื่องราวในพระไตรปิฎกให้เป็นภาษาง่ายๆให้คนทุกเพศทุกวัยเข้าใจได้สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนได้เลยนะคะทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยกดเข้าไปดูก่อนได้มี6ระดับน่ารักเริ่มต้นตั้งแต่35 บาทหรือว่าจะกดโดเนทในแต่ละคลิปก็ได้แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งช่องเผือกสีขาวไว้นะคะจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยเรื่องราวของพระนางเริ่มต้นในชาติที่มีพระพุทธเจ้าชื่อว่าทีปังกรพระพุทธเจ้าในสมัยเราตอนนั้นท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์ชื่อว่าสุเมธดาบสชาตินั้นพระนางพิมพาเกิดเป็นหญิงในวรรณพราหมณ์ในเมืองอมรวดีชื่อว่าสุมิตาวันหนึ่งมีข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จผ่านทางเมืองนั้นชาวเมืองอมรวดีจึงช่วยกันถากถางทางเพื่อรับเสด็จรวมถึงสุเมธดาบสด้วยแต่ว่าทางยังไม่ทันเสร็จดีขบวนของพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงก่อนสุเมธดาบสจึงอุทิศตัวนอนบนโคลนเป็นสะพานให้พระพุทธเจ้าและพระสาวกเหยียบผ่านวันนั้นสุมิตาถือดอกบัว8 กำมารับเสด็จด้วยเช่นกันเห็นดาบสทำเช่นนั้นทั้งประทับใจทั้งศรัทธาในความพยายามนำดอกบัวที่ถือมาถวายแด่ดาบส5 กำเหลือไว้ให้ตัวเอง3 กำพร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ได้เกิดเป็นบาทบริจาริกาไปทุกชาติพระพุทธเจ้าทีปังกรได้พยากรณ์แก่ดาบสว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตและพยากรณ์แก่สุมิตาด้วยเช่นกันว่าจะได้เป็นคู่บารมีคอยช่วยเหลือเกื้อกูลดาบสให้บรรลุโพธิญาณสมความปรารถนาส่วนชาติที่มีพระพุทธเจ้าชื่อว่าปทุมุตระนางได้เกิดเป็นหญิงที่มีความศรัทธานในพระพุทธศาสนาเห็นพระองค์ตั้งภิกษุณีคนหนึ่งไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะด้านการบรรลุมหาอภิญญาเลยอยากเป็นบ้างจึงตั้งความปรารถนาด้วยการถวายมหาทานพระพุทธเจ้าจึงพยากรณ์ว่าจะได้ตำแหน่งที่หวังในอีก100,000 กับข้างหน้าแล้วก็ได้เวียนว่ายตายเกิดเคียงคู่กับพระโพธิสัตว์เรื่อยมาชาติที่เรารู้จักดีก็เช่นได้เกิดเป็นพระนางมัตสีในสมัยพระโพธิสัตว์เป็นพระเวสสันดรค่ะในชาติสุดท้ายได้เกิดเป็นเจ้าหญิงแห่งโกริยวงศ์มีชื่อว่ายโสธราหรือว่าพิมพาเกิดวันเดียวปีเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะเป็นธิดาของพระเจ้าสุปาพุทธะมีพี่ชายชื่อว่าเทวทัตถึงพร้อมด้วยสมบัติทุกอย่างทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติมีศีลเกิดในตระกูลสูงส่งบางคัมภีร์เรียกชื่อว่าพระนางพัทธากัจจานาเพราะว่าผิวพรรณผุดผ่องเหมือนดังทองคำชั้นเลิศที่สุดเป็นคนสวยจริงสวยแท้สวยมากเจ้าหญิงยโสธรามีความเป็นอยู่ที่สุขสบายพอถึงวัยก็ได้แต่งงานกับเจ้าชายสิทธัตถะมีชีวิตในฝันที่หญิงสาวเกือบทุกคนบนโลกปรารถนาแต่จุดเปลี่ยนของชีวิตก็มาถึงเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะตัดสินใจออกบวชในวันที่พระนางให้กำเนิดทายาทคือราหุลกุมารชีวิตก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจากคนที่มีความสุขที่สุดกลายเป็นคนที่ทุกข์ที่สุดเพราะความคิดถึงสามีและน้อยใจที่เจ้าชายทอดทิ้งและสังคมอินเดียในสมัยนั้นก็ถือด้วยว่าหญิงที่ถูกสามีทอดทิ้งคือหญิงม่ายเป็นหญิงกาลากินีค่ะพระนางคอยฟังข่าวตลอดว่าอดีตพระสวามีทำอะไรอยู่ที่ไหนได้ข่าวว่าพระองค์ออกบวชนางก็ตัดผมไม่แต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนแต่ก่อนเปลี่ยนเป็นนุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาดเพื่อแสดงถึงความรักที่มั่นคงไม่เปลี่ยนไปพระสวามีทำอะไรเราก็จะทำเช่นนั้นและหลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระเจ้าสุโธทนะพุทธบิดาได้นิมนต์ท่านกลับกรุงกบิลพัสดุพระองค์ทรงส่งเคราะห์ญาติทั้งการแสดงปาฏิหาริย์และแสดงธรรมญาติทุกคนมาฟังกันหมดยกเว้นพระนางพิมพาเพราะพระนางมีความน้อยใจมาตลอดว่าอดีตพระสวามีทอดทิ้งหากพระองค์ทรงคิดถึงพระนางสักนิดก็คงจะมาหาเองเมื่อพระบรมศาสดาออกบิณฑบาตวันแรกพระนางได้พาราหุลมาแอบดูว่านี่แหละใบหน้าพระบิดาของเจ้าแต่ก็ยังไม่ยอมออกมาพบ
จากนั้นพระศาสดาจึงมีรับสั่งว่าจะไปเยี่ยมพระนางพิมพาโดยให้พระอัครสาวกทั้งสองตามไปด้วยพร้อมตรัสบอกก่อนว่าหากเห็นพระนางทำอะไรก็ปล่อยให้ทำตามใจไม่ต้องพูดอะไรพอพระนางเห็นพระองค์ก็เอามือจับพระบาทร้องไห้กิ้งเกลือกอยู่อย่างนั้นที่ต้องกำชับสาวกก่อนเพราะเหตุนี้ล่ะค่ะเพื่อให้พระนางได้ปลดปล่อยความทุกข์ที่มีในใจมาตลอดหากไม่ให้นางทำนางก็จะใจสลายตายพระเจ้าสุโธทนะที่มาด้วยกันได้ตรัสสรรเสริญความซื่อสัตย์มั่นคงของลูกสะใภ้นับตั้งแต่วันที่พระองค์ออกบวชนางก็แทบจะขาดใจนั่งนอนยืนเดินไม่เคยมีความสุขคอยแต่ติดตามฟังข่าวพระองค์อยู่ตลอดเมื่อทราบว่าพระองค์นุ่งห่มผ้ากาสายะนางก็เปลี่ยนมาห่มผ้ากาสายะไม่ประดับตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมอัญมณีใดๆเมื่อพระองค์เสวยมื้อเดียวนางก็เปลี่ยนมาเสวยมื้อเดียวเหมือนกันเมื่อพระองค์เลิกนอนที่นอนสูงใหญ่พระนางก็เปลี่ยนมานอนบนเตียงที่ขึงด้วยแผ่นผ้าเมื่อใครส่งเครื่องบรรณาการมาว่าจะขอดูแลนางก็ปฏิเสธไปพระพุทธองค์ได้ฟังและตรัสว่าไม่น่าอัศจรรย์เลยที่นางมีความรักไม่เปลี่ยนแปลงในตัวอาตมาไม่ใยดีผู้อื่นเพราะไม่ว่าจะเกิดรวมกันกี่ภพกี่ชาติหรือว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ตามนางก็มีความรักมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงแล้วทรงตรัสเรื่องจันทกินนรชาดกเรื่องมีอยู่ว่าสมัยหนึ่งพระโพธิสัตว์เกิดเป็นกินนรชื่อจันทะนางเกิดเป็นภรรยาชื่อว่าจันทาอาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์พระเจ้าพรหมทัตเสด็จไปล่าสัตว์เพียงลำพังเห็นกินนรคู่นี้เล่นน้ำร้องเพลงเด็ดดอกไม้เอามาปูลาดตกแต่งที่นอนจันทากินนรเป่าคลุยร้องเพลงจันทากินรีกรีดกายฟ้อนรำรอบตัวสามีอย่างมีความสุขพระราชาเห็นเช่นนั้นเกิดหลงรักนางกินรีค่ะจึงคิดจะฆ่าจันทะกินนรตัวสามีนำนางกินรีมาเป็นเมียคิดแล้วก็ทำเลยโดยการยิงลูกศรไปที่จันทะกินนรแม่นซะด้วยทำให้จันทะกินนรนอนจมกองเลือดแม้จันทะกินนรจะทุกข์ทรมานปางตายแต่ยังคร่ำครวญถึงนางกินรีผู้เป็นที่รักว่าตอนนี้พี่ได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสแต่สิ่งที่โศกเศร้ายิ่งกว่าตัวตายคือกลัวว่านางจันทากินรีจะโศกเศร้าคิดถึงพี่เมื่อพี่ตายไปแล้วพอคร่ำครวญเช่นนั้นก็นอนชักดิ้นชักงออยู่ที่กองดอกไม้นางกินรีเห็นเลือดไหลออกจากตัวสามีก็กรีดร้องร่ำไห้พระราชาก็ออกมาจะจับตัวนางกินรีนางจึงได้รู้ว่านี่แหละที่ฆ่าสามีจึงรีบบินไปบนยอดเขาพร้อมด่าว่าพระราชาผู้มีจิตใจหยาบช้าลามกฆ่าสามีของตนผู้ไม่เคยเบียดเบียนใครเพื่อที่จะแย่งเอาเมียและสาปแช่งว่าขอให้แม่และภรรยาของท่านได้รับความโศกเศร้าเหมือนที่เราเป็นอยู่ขอให้แม่และภรรยาของท่านอย่าได้พบเห็นบุตรและสามีอีกเลย ด่าแบบมีชั้นเชิงมากนะคะพระเจ้าพรหมทัตก็ปลอบขอความรักจากนางกินรีเราจะให้เธอเป็นมเหสีเป็นหัวหน้าสตรีกว่าอีก 16,000 นางเลยนะนางก็ตอบว่าแม้นางจะต้องตายก็ไม่ขอเป็นเมียของพระราชาผู้ฆ่าสามีของนางผู้ไม่เคยเบียดเบียนใครพระราชาได้ฟังเช่นนั้นก็หมดความรักความใคร่เสด็จจากไปนางจึงลงมากอดสามีอุ้มขึ้นสู่ยอดเขาเอาศีรษะไว้บนตักและร้องไห้ปิ่มจะขาดใจพรำเพ้อถึงความสุขที่เคยมีด้วยกันตอนนี้สามีตายแล้วนางจะอยู่ยังไงแล้วตัดพ้อต่อเทวดาว่าฉันไหนจึงไม่ยอมช่วยเหลือจันทากินนรไม่เคยทำร้ายเบียดเบียนใครขอจงคืนชีวิตให้แก่สามีของนางเถิดทำให้พระอินทร์ร้อนอาจแปลงกายมาเป็นพราหมณ์เทน้ำมนต์รดศีรษะทำให้พิษสูญสิ้นรอยถูกยิงหายไปจันทากินนรฟื้นขึ้นมาอีกครั้งนางจันทากินรีแสนจะดีใจกราบแทบเท้าพระอินทร์และอยู่ร่วมกับสามีอย่างมีความสุขไม่ลงมาเที่ยวเล่นใกล้ถิ่นมนุษย์อีกค่ะพอพระศาสดาตรัสเรื่องนี้จบพระนางพิมพาก็บรรลุโสดาบันในวันที่ 7 ของการเสด็จมาของพระพุทธเจ้าพระนางพิมพาจึงให้ราหุลไปทูลขอราชสมบัติจากพระบิดาพระพุทธองค์จึงคิดว่าไม่มีสมบัติใดในโลกที่จะเทียบเท่ากับอริยทรัพย์จึงประทานการบวชให้แก่ราหุลเรื่องนี้ก็นำความโศกเศร้ามาให้แก่พระนางพิมพาอีกพระเจ้าสุโธทนะก็เศร้าไม่แพ้กันหวังจะให้ราหุลสืบต่อราชสมบัติก็สิ้นหวังจึงเสด็จไปขอพรว่าหากผู้ใดจะบวชต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ปกครองก่อนพระพุทธองค์ก็ให้พรดังนั้น
แล้วจากนั้นพอพระเจ้าสุโธทนะนิพพานเสร็จสิ้นการถวายพระเพลิงพระศพเรียบร้อยแล้วพระนางมหาประชาบดีพร้อมด้วยเจ้าหญิงสักยะ500 คนเสด็จไปขอบวชเป็นภิกษุณีตอนนั้นพระนางพิมพายังไม่ได้ตามไปนะคะฝ่ายเมืองกบิลพัสพอสิ้นพระเจ้าสุโธทนะก็ต้องเลือกกษัตริย์คนใหม่ได้เป็นเจ้าชายมหานามะพี่ชายของพระอนุรุทธะพระนางพิมพาได้เห็นสัจธรรมจากการผลัดเปลี่ยนแผ่นดินในครั้งนี้จากที่สามีของนางจะได้เป็นกษัตริย์ก็ไม่ได้เป็นพลาดจากสามีต้องเป็นลูกลูกก็ไม่ได้เป็นอีกไม่มีอะไรแน่นอนไม่มีอะไรเป็นอย่างที่ใจหวังจึงมีความคิดที่จะออกบวชเมื่อพระบรมศาสดามาที่เชตวันแคว้นโกศลไม่ไกลจากกรุงกบิลพัสพระนางได้พาเจ้าหญิงสักยะ250 นางที่สมัครใจออกบวชไปเฝ้าพระองค์ด้วยกันตอนนั้นพระมหาประชาบดีก็อยู่ที่นั่นพระองค์จึงทรงประทานการบวชด้วยวิธีเดียวกันคือการให้รับคฤธรรม8ตอนนั้นพระนางมีอายุได้40 พรรษาบวชแล้วได้เรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเพียงแค่15 วันก็บรรลุอรหันต์พระพุทธเจ้าจึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นเอตทัคคะด้านการได้มหาอภิญญาค่ะในบั้นปลายชีวิตตอนอายุ78 ปีได้พิจารณาอายุสังขารเห็นว่าสิ้นแล้วจึงไปหาพระพุทธเจ้ากราบทูลลานิพพานค่ะพระองค์อนุญาตพร้อมขอให้แสดงฤทธิ์เพื่อให้พุทธบริษัทได้เห็นความสามารถของท่านท่านก็ได้แสดงดังนี้คือเนรมิตตัวเองเป็นนกที่มีขนาดใหญ่โตเท่าจักรวาลเป็นช้างเป็นม้าเป็นภูเขาเป็นทะเลเป็นดวงจันทร์เป็นพระอาทิตย์เป็นยอดเขาสิเนรุเป็นพระอินทร์จากนั้นได้กล่าวขอขมาเรื่องที่ตนเคยทำผิดทำพลาดต่อพระองค์กล่าววาจาสรรเสริญและกล่าวถึงความจงรักภักดีของตนที่มีต่อพระพุทธเจ้าในสมัยที่ท่านยังเป็นพระโพธิสัตว์คือหม่อมฉันยอมรับทุกข์มากมายนับไม่ถ้วนในแต่ละชาติก็เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ที่จะได้บรรลุโพธิญาณในแต่ละชาตินั้นถึงคราวมีสุขหม่อมฉันก็ยินดีถึงคราวมีทุกข์หม่อมฉันก็ไม่เสียใจหม่อมฉันยินดีในทุกกาลและเทศะก็เพื่อประโยชน์แก่พระองค์ที่จะได้บรรลุโพธิญาณและก็ได้ทูลลากลับสำนักภิกษุณีและได้นิพพานในคืนนั้นเองสำหรับเรื่องของพระนางยโสธราพิมพาก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะนึกว่าจะเป็นความรักหวานๆใช่ไหมล่ะฟังไปฟังมาขมซะงั้นไปอ่านแล้วก็นับถือในความมั่นคงจริงใจของพระนางมากๆค่ะแต่ว่าในความรักมันก็มีความทุกข์ถ้าคู่ของเราเป็นคนไม่ดีก็ทุกข์ใช่ไหมคะแต่ถ้าคู่ของเราเป็นคนดีจนออกบวชเราก็ทุกข์อีกนั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าเวลาเลือกคู่ให้มีศีลศรัทธาปัญญาจาคะเสมอกันถ้าได้ออกบวชก็ขอให้ออกบวชด้วยกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการไม่มีคู่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะแล้วแต่ความสะดวกในชีวิตของแต่ละคนเลยและที่คิดได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการอธิษฐานจิตขอให้ได้เป็นคู่ใครแต่ว่าเตยคงจะไม่ขอให้ได้เป็นบาทบริจาริกาได้เป็นเมียใครทุกภพทุกชาติเด็ดขาดไม่อยากทุกข์เพราะความรักค่ะแต่ว่าเตยต้องโสมมากแน่ๆเท่านี้ก็โสมมากอยู่แล้วและถ้าใครที่ยังสงสัยนะคะพระนางพิมพาพระนางมหาประชาบดีหรือว่าพระเจ้าสุโธทนะมีไทม์ไลน์เป็นยังไงใครบรรลุธรรมก่อนกันพระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาที่เมืองกบิลพัสตอนไหนเตยทำไว้แล้วในเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะคะกดไปดูได้ในคลิปถัดไปเตยทำวิดีโอถัดไปไว้ตรงนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ